คนบอกว่าความสุขของคนเราคือการได้ออกไปเที่ยวแต่บางคนก็บอกว่าความสุขของเราคือการนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไรจริงๆแล้วเราไม่ต้องเอาความสุขของเราไปเปรียบเทียบกับใครอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขทำมันเถอะค่ะทำมันออกมาด้วยความรักและเราก็ควรปล่อยวางแล้วเริ่มต้นใหม่เพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดบนโลกใบนี้ก็คือเวลาค่ะและหลายๆครั้งเรามักจะเป็นทุกข์กับคำพูดของคนอื่นถ้าเรามัวแต่แคร์คนทั้งโลกชีวิตเราเกิดมาก็ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีค่ะชีวิตมีแค่ครั้งเดียวออกไปเที่ยวกันหรือจะนอนอยู่บ้านเฉยๆก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ If you're happy, wag your tail. If you're happy, wag your tail. Don't be shy, it's alright. Just turn around, wag it. If you're happy, wag your tail. If you're happy,